ลมที่นี่มันแรงจริงๆหลังคาไม่ได้ช่วยอะไรเลยกันโอ้ยต้องกระเจิงด้วยกระเจิงด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้และตรงนี้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราโฟกัสวันนี้เราจะมาเอาตัวรอดบนเรือกันบอกเลยนะเนี่ยว่ามันจะโหดมากเลยเนี่ยพูดอะไรพี่พิมเดี๋ยวโฟกัสก็รู้แต่ถ้าพี่ฟิล์มรู้มานะวันที่เนี่ยสภาพอากาศเนี่ยมันจะแปรปรวนโฟกัสมันต้องคอยระวังนะเราต้องเอาตัวรอดที่นี่ให้ได้จริงเหรอพี่พิมจริงเราต้องเอาตัวรอดบนเรือกล่องกระดาษนี่นะใช่มีแค่เรือกับตัวเรานี่แหละต้องเอาตัวรอดให้ได้โฟกัสจะรับไหวไหมนี่เรือเนี่ยเรือพวกกันเล็กอยู่นะแต่ก็ไหวแหละน่าจะไหวเนาะพร้อมยังพร้อมแล้วแต่พร้อมแล้วงั้นเราไปเริ่มกันเลยพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มรู้สึกร้อนๆไหมอ่ะใช่ฟิล์มก็รู้สึกเหมือนกันในโฟกัสทำร้อนจังเลยอ่ะร้อนปกติมากเลยอ่ะอุ้ยเหงื่อไหลเต็มเลยพี่ฟิล์มโฟกัสอะไรนั่นน้ำนี่มันไม่ใช่น้ำธรรมดามันเป็นน้ำลาวามันร้อนจังเลยเนี่ยไฟขึ้นมาเลยโอ้ยควันเต็มเลยโอ้ยทำไงดีเนี่ยอุ้ยถ้าเกิดเราตกลงไปนะตัวเราคงต้องละลายแน่เลยโฟกัสแล้วพี่ฟิล์มน่ากลัวมากเลยอ่ะไปทำอะไรกันจะจับจะทำไมอุ้ยระวังดีโฟกัสลาวาจริงด้วยพี่ฟิล์มร้อนมากเลยอ่ะแล้วก็แต่อย่างนี้ถ้าเกิดจับร้อนขนาดนี้ถ้าเกิดเราล่วงไปมันจะขนาดไหนเนี่ยพี่ฟิล์มอุ้ยระวังนะโฟกัสระวังเราต้องทำให้เรือมันสมดุลกันนะโฟกัสแล้วแต่เราจะอยู่ได้ไหมเนี่ยต้องอยู่ให้ได้เลยโฟกัสโอ้ยเหงื่อร้อนมากเลยเนี่ยเฮ้ยพี่ฟิล์มลาวาเริ่มหายไปแล้วอุ้ยจริงด้วยโฟกัสมันแล้วก็รอสิอากาศดีขึ้นแล้วพี่ฟิล์มเฮ้ยงั้นก็แล้วไปพิมพ์ว่านะคงไม่มีแล้วแหละรอแล้วแหละสบายแล้วอุ้ยโฟกัสรู้สึกว่ามันแปลกๆนะลงมาจากไหนเนี่ยพันอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้ยการพายุเข้าสมองโอ้ยดูสิกันควันเต็มเลยมองไม่เห็นเลยหมอกหนามากเนี่ยยังไม่ยอมเชื่อโฟกัสแก่ขึ้นแล้วเนี่ยโฟกัสขาวขึ้นน่ะตอนนี้พายุมันก็เบานะตกใจหมดเลยอ่ะอุ้ยรอบนี้ไม่ใช่พายุโฟกัสรอบนี้เป็นหิมะอุ้ยหนาวไม่หนาวโอ้ยหนาวจนตัวสั่นเลยหนาวโอ้ยหนาวลืมเฮ้ยโฟกัสแข่งกินยังไงน้ำทำไมมาเลยเฮ้ยโฟกัสตอนนี้นะพายุหิมะก็หายไปแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยพายุแล้วมันแรงมากเลยครับด้วยตามคนเจอกันด้วยไม่ได้กัดพายุหายไปแล้วอุ้ยเนี่ยโฟกัสไม่บอกแล้วที่เนี่ยสภาพอากาศแปรปรวนอันตรายมากนะโฟกัสไม่ไหวแล้วมันก็ไม่ไหวเหมือนกันที่นี่อันตรายมากเลยเนี่ยท้าทายแล้วมากเลยลมที่นี่มันแรงจริงๆหลังคาไม่ได้ช่วยอะไรเลยโฟกัสโอ้ยต้องกระเจิงด้วยทำไมเราจะระเบิดเนี่ยโฟกัสอยู่บ้านแล้วจ้า
โอ้ยไม่ให้เราพักเลยเหนื่อยมากเลยตอนเนี้ย โอ้พี่ฟิล์ม เหนื่อยมากเลย เมื่อกี้เนี่ยมันจะมีอะไรเยอะขนาดนี้พี่ฟิล์มดูสิลมก็แรงหิมะก็ตกด้วยเนี่ย อุ้ยบ้านกล่องกระดาษเรายับเยินหมดเลยอ่ะหิวก็หิวอะตอนเนี้ยมีอะไรกินไหมเนี่ยโอ้ยหิวมากเลยอ่ะงั้นฟิล์มว่านะโฟกัสอะลองไปหาปลากินก่อนไหมเราไปหาอะไรกินก่อนไหม โฟกัส ใช่ พี่ฟิล์มเหรอ ฟิล์มก็จะรออยู่นี่ไง โฟกัสเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรอ่ะ เฮ้ย เอามาเฮ้ยเฮ้ยตรงนู้นใครอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าผู้กำกับส่งปลาหมึกมาให้เรา เฮ้ย อุ้ย งั้นเดี๋ยวโฟกัสว่าน้ำไปเอาให้นะพี่ฟิล์ม เฮ้ยพี่สปอนเซอร์ตกแกสิไปสิโฟกัสไปสิไปจะไปก็ไปไม่เอาพี่ไปด้วยกันปลาหมึกนี่มันได้ปลาหมึกผมกินแกกินไม่ได้ขึ้นไม่ได้เอาขึ้นไปเกือบแยกกันขึ้นไม่ได้จะได้ของกินแล้วพวกกันไปกินไหมแบ่งกันกินยังหิวมากเลยเนี่ยไอ้ กินเลย อร่อยอ่ะ อร่อย นี่โฟกัสรู้ไหมตอนนี้นะเราอยู่ในบ้านกล่องกระดาษนานมากเลยเนี่ยดูบ้านเราสิพังหมดเลยเนี่ย แต่ว่าก็น่าจะอยู่ได้ของตอนนี้พายุอะไรก็เงียบไปสักพักหนึ่งแล้ว ก็ต้องสุกแล้วใช่ ฝนก็ไม่มี งั้นเป็นนอนแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะพายุเหี้ยเหรอโอ้ยกระวังนะพวกการตัวรอดใช่ไหมโอ้ยแย่แล้วตอนนี้บ้านเราพังแล้วพวกการอันหนึ่งพวกการอันหนึ่งลงก่อนไม่ต้องใช้แล้วพวกการตอนนี้เราไม่มีเรือแล้วพวกการโฟกัสฟิล์มว่านะพายุลูกนี้มันแรงมากเลยอ่ะดูสิบ้านเราพังหมดเลยอ่ะยี่สิฮะ บ้านอยู่ ขอบใจโฟกัสตอนนี้ก็หนาวมากเลยโฟกัสฟิล์มว่านะเราขึ้นกับสระน้ำกันดีกว่าโอเคเหรอไปแล้วนี่เราก็เล่นน้ำจนโอ้โหเย็นแล้วเนี่ยโฟกัสแม่ดาตรงนี้หนาวด้วยแม่หนาวเลยไปแล้วชอบกินนี่ก็ได้ก็แช่เฮ้ยหนาวขอบคุณที่มีกันนะ โอ้โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรพูดแต่ความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเธอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง You are my